สวัสดีครับผมตีวิวิทย์นะครับพบกับรอยไทยไอเดียในวันนี้นะครับผมมีเมนูที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับโดยที่มีตัวช่วยก็คือรอยไทยแกงเขียวหวานนั่นเองนะครับจะตื่นตาตื่นใจแล้วก็แปลกใหม่แค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับผมตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับกับเมนูแกงเขียวหวานทะเลผัดแห้งครับผมนี่มีเอ็กโคด้วยเริ่มเลยนะครับเปิดไฟก่อนเลยเปิดเสร็จแล้วก็ตามด้วยรอยไทยแกงเขียวหวานนะครับใส่ลงไปเรียบร้อยรอให้น้ำแกงเดือดนะครับแล้วค่อยใส่ยอดมะพร้าวกับมะเขือพวงต่อนะครับตอนนี้นะครับน้ำแกงก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับกับมะเขือพวงนะครับใส่ไปเลยมะเขือพวงนะครับใส่ลงไปเลยนะครับคนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็รอให้มันเดือดอีกหน่อยนึงยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยเขามีแคลเซียมที่สูงมากนะครับสามารถบำรุงกระดูกได้มะเขือพวงเนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับนี่ก็ได้ทีแล้วครับเดี๋ยวตามด้วยซีฟู้ดเลยนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยหอยแมงภู่ครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงหน่อยนะครับเพื่อผัดให้มันงวดลงก็คือว่าให้น้ำมันลดน้อยลงให้มันแห้งนะครับนี่ตอนนี้กุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับก็เริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวเรามาใส่กระชายซอยนะครับนี่เราผัดแห้งนะครับก็คือเริ่มจะแห้งแล้วตอนนี้ขอลองเทสซะหน่อยโหเข้มข้นมากกินกับข้าวนี่ฟินเวอร์แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เป็นใบโหระพากับพริกนะครับแล้วก็พริกนะครับคนให้เข้ากันนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวก็เตรียมจัดใส่จานครับมีทั้งปลาหมึกมีทั้งโอ้โหครบสารอาหารครบโอ้โหมันน่าภูมิใจจริงๆเลยเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแกงเขียวหวานทะเลผัดแห้งเป็นยังไงบ้างครับแกงเขียวหวานผัดแห้งของผมนะครับนี่เลยรสชาติเนี่ยจัดจ้านกว่าแบบน้ำเป็นไหนๆนะครับแถมยังคงความหอมของเครื่องแกงอยู่ด้วยนะครับทั้งทำง่ายและก็สะดวกนะครับในแบบรอยไทยไอเดียนะครับสำหรับคราวหน้าเนี่ยผมจะทำเมนูอะไรอร่อยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับรอติดตามนะกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอัมพลฟู้ด The Healthy Taste